สวัสดีครับ PPD Channel ครับวันนี้มีเมาส์จาก ATK ครับซึ่งผมคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยหลายคนมองข้ามนะครับเพราะว่าเขาก็ไปสนใจเจ้า A9 ที่เป็นทรง G Pro ไปสนใจ X1 F1 อะไรประมาณเนี้ยแต่ตัวเนี้ยครับ ATK Y9 นะครับเป็นทรงที่เขาโคลน G Pro Deck อะที่เป็น G Pro ทรงมือขวาตัวนี้ครับผมบอกเลยนะเพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับสำหรับคนมือใหญ่แบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบกว่าทรง A9 อีกชอบกว่าทรง G Pro อีกคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความสามารถของเมาส์ตัวนี้ครับนี่คือหน้าตาของเจ้า ATK Y9 นะครับที่เป็น G Pro ทรงมือขวานะครับสังเกตไซส์ของเมาส์เนี่ยจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของทรงมือขวาครับเวลาเราจับเนี่ยส่วนบริเวณตรงนี้ครับมันจะมีความเอียงสอดรับกับอุ้งมือของเรานะครับในบ้านผมตอนนี้ไม่มี G Pro Deck นะครับก็เลยเอามาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับแต่บอกเลยว่าเจ้า Y9 ตัวนี้โคลน G Pro Deckแทบจะ 100% เลยนะครับเท่าที่ผมดูในภาพของ Elo Shape นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันครับผมให้ดูชัดๆนะครับอันนี้เป็น Superlight 2นะครับ G Pro Superlight 2เปรียบเทียบกันครับสังเกตนะครับความใหญ่เนี่ยใหญ่พอๆกันเลยนะครับแต่ G Pro ทรงมือขวาคือ Y9 ตัวนี้นะครับสังเกตจะมีส่วนที่สอดรับกับอุ้งมือของเราพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของทรงมือขวาครับสวิตช์จะมีความเอียงนะครับสังเกตนะครับสวิตช์จะมีความเอียงแบบเมาส์ทรงมือขวาเลยก่อนหน้าที่ Y9 จะวางจำหน่ายนะครับ M-Choice เขาได้ออกเมาส์ตัวหนึ่งครับ A7 Ultra RE นะครับคือตัวนี้ครับตัวนี้ครับโคลน G Pro Deck 100% เลยนะครับแต่ก็ตรงนี้ครับจะมีที่เก็บ receiver อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยจะมีความพอๆกับเจ้า Y9 เลยแต่ Y9 ด้านล่างนะครับจะไม่มีที่เก็บ receiver นะครับของ M-Choice ด้านล่างจะมีที่เก็บ receiver นะครับประมาณนี้ซึ่ง2ตัวนี้ครับสเปคพอๆกันเลยนะครับเซนเซอร์อยู่ในระดับท็อปเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่างานของ ATK จะมีความเนียบกว่านะครับของในกล่องมีเมาส์1ตัวครับซึ่งมี3สีนะครับขาวดำแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับสีชมพูแบบสีโปรโมทของ G Pro Deck เลยตัวรับ 8K ครับของเบสิกอยู่แล้วกริปเทปครับพร้อมกับฟีดเมาส์สำรองอีก1ชุดครับแล้วก็สายเคเบิลครับเบสิกเลยน้ำหนักที่ผมชั่งล่าสุดตอนนี้นะครับ Y9 อยู่ที่ 58.8 นะครับแล้วก็ขอเปรียบเทียบกับตัวนี้นิดนึงครับ A7 Ultra RE นะครับแต่ตัวเนี้ยผมติดฟีดดอทไปแล้วนะซึ่งน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ราวๆ 54.8 นะครับซึ่งเบากว่านิดนึงอาจจะเป็นเรื่องของฟีดด้วยนะแต่จริงๆแล้วมีความใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเรื่องของพื้นผิวเรื่องของสเปคต่างๆเรื่องของชิปเซ็ตข้างในเอาจริงๆนะครับเหมือนกับเมาส์อื่นๆของ ATK เลยเหมือนกับของ A9 เหมือนกับ X1 F1 เหมือนหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ารูปทรงมันมีรูปทรงที่แตกต่างกันแค่นั้นแหละอย่างที่บอกครับเจ้า Y9 มันคือ G Pro ทรงมือขวานะครับส่วนบริเวณตรงนี้จะมีความยื่นออกมาหน่อยนะครับนี่จะมีความยื่นที่แทงกับอุ้งมือของเราหน่อยนะครับขนาดมือผมรู้สึกว่าเหมาะกับคนมือใหญ่มากๆเลยยิ่งคนมือใหญ่แล้วชอบจับแบบปาล์มกริปผมคิดว่าตัวนี้จะเข้ามือเพื่อนๆมากเลยแต่ถ้าเกิดจะถามว่าตัวเนี้ยมันเป็นรูปทรงมือขวาที่เหมือนกับเมาส์มือขวาตัวอื่นๆไหมผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้ครับ Dedicator Hyper Speed คือ Dedicator Mini นะครับตัวเนี้ยเป็นทรงมือขวาแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะแทงกับอุ้งมือใช่ไหมอย่างที่ผมเล่าไปตรงเนี้ยมันจะมีความซัพพอร์ตกับอุ้งมือของเราแต่ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับที่ผมเอานิ้วจิ้มเนี่ยมันจะมีความสโลปลงไปมันจะมีความหุบเข้าไปคือมันจะมีความเอียงงุ้มเข้าไปแบบเนี้ยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับ Y9 นะครับ Y9 ตรงที่ผมชี้ตรงเนี้ยมันก็ยังมีความกว้างอยู่ยังมีความบานออกอยู่นะครับคือมันจะมีความเป็น G Pro แหละแต่แค่เพิ่มส่วนตรงนี้มานิดนึงเพิ่มตรงนี้ให้มีขนาดซัพพอร์ตอุ้งมือนิดนึงนะครับแต่สัดส่วนอื่นๆก็เหมือนกับเมาส์ทรงมือขวาทั่วไปครับคือจะเป็นเมาส์ที่จุดคลิกจะมีความสูงนะครับจุดคลิกจะมีความสูงแล้วก็สวิตช์คลิกจะมีความเอียงนะครับผมสรุปง่ายๆแล้วกันสำหรับคนที่ชอบทรง G Pro มาก่อนนะครับตัวนี้จะมีความเต็มไม้เต็มมือเหมือน G Pro เลยแต่จะมีส่วนบริเวณตรงนี้ที่จะแหลมขึ้นมาเพื่อซัพพอร์ตกับอุ้งมือของเราเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับเวลาเราวางมือตรงๆบนโต๊ะนะครับวางลงบนโต๊ะนะมือของเรามันจะมีความเอียงหน่อยๆนะครับซึ่งมันจะสอดรับกับทรงมือขวาแบบนี้มากๆเลยเพราะฉะนั้นเมาส์ทรงมือขวาครับจุดเด่นคือมันจะเป็นเมาส์ที่จับแล้วรู้สึกสบายจับแล้วรู้สึกล็อกเข้ามือดีนะครับซึ่งจะแตกต่างกับทรงสมมาตรอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมละกันแต่ผมสรุปเลยว่ารูปทรงแบบนี้นะครับรูปทรง G Pro Deck ผมรู้สึกว่าจับแล้วสนุกจับแล้วรู้สึกสบายกว่าทรง G Pro แบบปกตินะครับผมลืมบอกไปนะครับเขาจะมีอยู่2รุ่นนะครับคือรุ่น Ultimate คือรุ่นตัวท็อปนะครับเซนเซอร์ก็จะเป็น3950 Ultra ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Pro Max นะครับเซนเซอร์ก็จะเป็น3395 Ultra นะครับแล้วก็ชิปเซตจะมีความแตกต่างกันนะครับเวอร์ชัน Ultimate เวอร์ชันท็อปสุดเนี่ยก็จะใช้เป็น Nordic Series 54 L15 นะครับก็พูดง่ายๆจะมีค่า Battle Latency ที่ต่ำกว่า Click
ได้ไวกว่าสเปคโหดกว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบตครับ800มิลลิแอมป์นะครับก้อนใหญ่นะครับเล่นได้800ชั่วโมงครับซึ่งลองเดาดูนะครับว่าอนาคตจะมี Y9 Air ไหมจะมี Y9 Extreme ไหมนะครับเพราะว่า A9 ทำมาแล้วผมไม่แน่ใจว่าอนาคต Y9 จะมีรุ่นที่ลดน้ำหนักแบตหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้นะสวิตช์คลิกนะครับเป็น ATK Custom Optical Switch นะครับซึ่งจากภาพนี้นะครับมันก็คือ FE Switch นั่นแหละมีความดิดเด้งดีครับแล้วก็มีความนิ่งพอสมควรตัวนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันมีความแอบนุ่มๆนิดๆคือมันจะไม่ได้แข็งกระด้างอ่ะไม่ได้เด้งแบบเด้งคืนแรงอ่ะคือมันจะมีความซอฟต์มีความนุ่มนิดนึงซอฟต์แวร์ครับเหมือนกับเมาส์ตัวอื่นของ ATK เลยนะครับจริงๆผมก็อยากจะข้ามเหมือนกันแต่ก็อยากจะแวะให้ดูนิดนึงครับการรีแมปปุ่มมาโคร DPI performance polyrate สูงสุดที่ 8,000 ตรงนี้นะครับก็เคยอธิบายไปแล้วในคลิปอื่นๆนะครับก็ตัวนี้คือโหมดท็อปสุดนะครับกินแบตเยอะสุดซึ่งอันนี้เวอร์ชันใหม่ครับจะมีคำนวณปริมาณแบตให้เราเห็นเลยนะครับถ้าเราใช้โหมดนี้นะครับ polyrate 1,000 สามารถใช้ได้ที่ประมาณ 80-100 ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันจะกินแบตมากจาก800ชั่วโมงนะครับจะเหลือแค่100ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดใช้โหมดนี้ประมาณนี้นะพารามิเตอร์ครับสามารถปรับได้อันนี้คือ motion sync นะครับสีขาวคือการเลือกใช้นะครับอันนี้คือการเปิดนะครับKey Rebound Delay ก็คือการค่าหน่วงนะครับซึ่งเขาแนะนำให้ปรับที่ประมาณ4นะครับ Rebound Distance ครับสามารถปรับได้ทีละ 0.1 นะครับ 0.9 0.8 0.7 ประมาณนี้ถือว่าละเอียดมากนะครับแล้วก็ Sensor Rotation ไม่แนะนำให้ปรับนะครับ Auto Setting ครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับอันนี้ผมไม่ได้อัปเดตนะครับถ้าถามผมนะครับจะเป็นต้องอัปเดตไหมถ้าเกิดเมาส์ของเรามันเล่นได้ดีเล่นได้โอเคไม่ได้เจอปัญหาอะไรก็ไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดอัปเดตแล้วเจอปัญหาผมก็มีคลิปสอนวิธีแก้ปัญหาอยู่นะครับซึ่งมันใช้ได้กับเมาส์ของ ATK ทุกรุ่นครับอย่างที่บอกครับผมรู้สึกว่าเจ้า Y9 เป็นตัวที่คนมองข้ามไปเพราะว่าเขาก็จะไปสนใจเวอร์ชัน A9 ที่เป็นทรง G Pro ไปสนใจ X1 ที่เป็นทรง Viper ไปสนใจ F1 ที่เป็นทรง Viper Mini แต่ตัวนี้ครับโคลน G Pro Deck นะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับความเห็นของคนรีวิวนะครับผมกลับชอบมากกว่ารูปทรงของ G Pro อีกคือทรง G Pro อ่ะมันเป็นทรงสมมาตรก็จริงเป็นทรงที่ Pro Player ใช้เยอะที่สุดก็จริงเป็นทรงที่จับง่ายก็จริงแต่สำหรับคนที่ชอบเมาส์ทรงมือขวาแบบผมอ่ะคือผมจะเป็นคนชอบเมาส์ทรงมือขวาแบบทรง EC มากนะครับตัวนี้มันเป็นทรงมือขวาแล้วก็มีความผสมกับ G Pro ที่เป็นทรงยอดฮิตที่เป็นทรงจับง่ายผมมีความรู้สึกว่าผมชอบรูปทรงนี้มากกว่าทรง G Pro ซะอีกนะครับเพราะว่าเต็มไม้เต็มมือสำหรับตัวมือใหญ่มากคนมือเล็กผมคิดว่าอาจจะรู้สึกใหญ่ไปหน่อยเพราะว่าตัวเมาส์มันมีความอ้วนมากเลยมีความสูงมีความอ้วนจุดสูงสุดตรงนี้สูงมากนะครับแล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีความเต็มไม้เต็มมือเรามากๆคนมือเล็กผมคิดว่าข้ามไปดีกว่าหรือว่าถ้าเกิดจะมาจับแบบคอกริปฟิงเกอร์ทิปก็อาจจะได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเมาส์ไม่หนักเลยนะครับตัวเมาส์มีความเบามากๆแล้วก็ ATK ครับระยะหลังๆเนี่ยงานประกอบดีมากสเปคดีมากงานประกอบดีมากแล้วก็ราคาผมคิดว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงคือมันถูกกว่า G Pro Deck แน่ๆแล้วก็ได้ความเบากว่าได้สเปคที่โหดกว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับเมาส์ที่ออกมาก่อนอย่างเจ้า A7 Ultra RE ของ M-Shot ตัวนี้นะครับก็ต้องพูดตามตรงว่า Y9 ทำดีกว่าอาจจะเป็นเพราะออกใหม่ก็ด้วยนะครับสเปคอะไรต่างๆมันเลยโอเคกว่าแต่จริงๆ2ตัวนี้สเปคเหมือนกันนะครับ3950เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้รู้สึกจะเป็นสวิตช์แมคานิคอลมั้งจะใช้แมคานิคอลแล้วก็ไอ้ด้านล่างจะมีที่เก็บรีเซิเวอร์ซึ่งตรงนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ Y9 มีการปรับปรุงมาที่ผมคิดว่าน่าใช้กว่าเจ้า A7 RE ตัวนี้นะครับเมาส์ตัวนี้มากับใครผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบทรง G Pro มากๆแล้วอยากจะหาความแปลกใหม่อยากจะหาอะไรที่มันจับสบายกว่า G Pro เข้ามือกว่า G Pro ผมคิดว่า Y9 น่าจะเป็นคำตอบนะครับแล้วก็เขามี2รุ่นให้เลือกนะครับรุ่น Pro Max กับรุ่น Ultimate เอาจริงๆมันแตกต่างกันเรื่องของเซนเซอร์เรื่องของชิปเซตข้างในนะครับแล้วก็เรื่องของจำนวนชั่วโมงการใช้งานเพราะว่าแบตเขาให้มาเท่ากันนะครับแต่ที่มันทำให้เวอร์ชันถูกเนี่ยเวอร์ชันถูกจะใช้ได้ที่ประมาณ240ชั่วโมงเพราะว่าเขาใช้ชิปเซตตัวที่มันไม่ได้ประหยัดพลังงานนะครับเวอร์ชัน Ultimate ใช้ชิปเซตเวอร์ชันประหยัดพลังงานก็ใช้ได้ที่800ชั่วโมงนะครับแล้วก็น้ำหนักตามข้อมูลเนี่ยน้ำหนักมันเท่ากันนะครับส่วนเซนเซอร์3395 Ultra กับ3950 Ultra นะครับเอาจริงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ polyrate สูงๆผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อตัวถูกก็ได้นะครับความสามารถมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับอยู่ที่งบนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะถามหาความสุดก็ต้องเป็นเวอร์ชัน Ultimate ตัวนี้นะครับปักตะกร้าไปแล้วหรือว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ